1 ฟุตประมาณ10 วินะครับแต่นั้นเราไม่ต้องไปไม้บรรทัดอ่ะ1 ไม้บรรทัดนะครับ แต่ว่าคือง่ายๆก็คือเราระยะห่างแค่1 นิ้วแล้วเราก็เดินช้าๆนะครับก็คือเราต้องละเอียดให้เยอะละเอียดหน่อยไม่งั้นมันจะเดินอย่างนี้แหละไม่หมดคือเพราะมันการแบบทำครั้งแรกเนี่ยเสียเวลาหน่อยแล้วหลังจากนั้นจะสบายแล้วก็